สวัสดีค่ะดร.พอลลี่ณัฐยาป้อมมิพันธ์หมายเลข30นะคะนิยามความสวยของพอลลี่ก็คือความเป็นธรรมชาติค่ะความสวยที่เกิดจากการที่เรารักตัวเองก่อน My beautiful world is natural เรื่องความรักของเพศที่3จริงๆส่วนตัวค่ะมัน from time to time เนอะมันเปลี่ยนด้วยยุคสมัยด้วยเมื่อก่อนอะจะมีความรู้สึกว่าเพราะว่าด้วยครอบครัวอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าไม่มีจริงแต่พอเราโตขึ้นเนี้ยค่ะเหมือนโลกเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนอะมองความรักว่าแค่เรามีความรู้สึกดีต่อกันมันก็คือจุดเริ่มต้นของความรักแล้วดังนั้นตอนนี้คือทุกเพศก็สามารถมีความรักแล้วก็มีความลื่นไหลเป็นอย่างมากค่ะตอนนี้ก็เลยคิดว่าทุกคนสามารถมีความรักซึ่งกันและกันได้ค่ะจริงๆส่วนตัวมี psychological thinking นะคะคือทุกเช้าอะจะคุยกับกระจกบ่อยเป็นคนที่ชอบที่จะโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็จะคุยกับกระจกว่าวันนี้สวยนะแต่งหน้าสวยวันนี้จะต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ grooming ทำให้เราอ่ะมีความ confident มากขึ้นทำให้เรากล้าที่จะทำอะไรตัดสินใจอะไรมากขึ้นค่ะก็อยากให้ทุกคนลองคุยกับตัวเองหน้ากระจกดูนะคะหลังจากคุยกับกระจกเสร็จนะคะต้องนี่เลยค่ะฟีโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนแค่2เม็ดเท่านั้นนะคะเราก็จะสามารถที่จะละมุนดีสวยแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นได้อยากจะขอเสริมนิดนึงนะคะคือด้วยความที่ก็เรียนมาทางด้านไบโอเทคโนโลยีอะค่ะก็พออ่านส่วนผสมของฟีโลเน่เรารู้สึกว่ารู้สึกอิมเพรสมากรู้สึกตื่นเต้นมากว่าพี่นัดแบบว่าฟอร์มูลเลตสูตรออกมาได้แบบครบถ้วนมากโดยเฉพาะโปรตีนจากถั่วเหลืองที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะคือด้วยความที่เรียนปริญญาเอกเรียนด็อกเตอร์นะคะคือเราเรียนหนักมากโดยเฉพาะการเป็นสาวประเภท2เราต้องการที่จะเทคฮอร์โมนเราก็ต้องพิถีพิถันในการเลือกดังนั้นตัวช่วยที่ดีอย่างหนึ่งเลยถ้าเราจะเริ่มต้นแล้วเราจะไม่อ๋องในระหว่างที่เราจะทำงานหรือการเรียนเนี่ยการกินฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคุณค่ะเพราะอ่านส่วนผสมอะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นแบบว่าสารสกัดจากตังกุยก็เคยได้เรียนมาว่าสารสกัดจากตังกุยเนี่ยจะช่วยบำรุงเลือดนอกจากบำรุงเลือดก็บำรุงผิวพรรณระบบหมุนเวียนในร่างกายด้วยซึ่งนอกจากไฟโตเอสโตรเจนที่จะทำให้เราละมุนนีแล้วการมีสารสกัดตังกุยอยู่ในฟิโรเนพลัสอะมันจะช่วยทำให้เราโคบอดี้เราสมดุลพอระบบเลือดสมดุลผิวก็จะอมชมพูสุขภาพก็จะดีค่ะรู้แบบนี้แล้วจะหยุดทานได้หรอคะฟีโลเน่พลัสที่สุดของความละมุน